เอาล่ะเรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับคือลองจินตนาการถึงยักษ์ใหญ่เคมีภัณฑ์ระดับโลกแห่งกลุ่มปตทนะครับอ่ะฮะที่ผ่านมาเจอศึกหนักเรื่องวัฏจักรขาลงมาตลอดเลยนะคะใช่ครับเผชิญวัฏจักรปิโตรเคมีชะลอตัวแบบหนักหน่วงมาก แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเปิดใบเสร็จงบการเงินไตรมาส 2ล่าสุดออกมาคือพลิกกลับมาทำกำไรสุทธิโตพุ่งขึ้นกว่า190%เลยนะครับ โอ้โหแต่ระดับ 8,600 ถึง 9,800 ล้านบาทเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับคือทำสถิติสูงสุดในรอบเกือบ3ปีเลยวันนี้เราก็เลยมีกองเอกสารตรงหน้าเต็มไปหมดเลยครับทั้งรายงานผลประกอบการไตรมาส 2ล่าสุดบทวิเคราะห์จากสถาบันการเงินและก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือเอกสารประกาศ MOU แผนร่วมทุนระดับชาติครับฟังดูเป็นบิ๊กดีลที่สั่นสะเทือนวงการมากค่ะแบบสั่นสะเทือนจริงๆครับภารกิจของการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ก็คือการดำดิ่งลงไปหาคำตอบว่าตัวเลขกำไรที่กระโดดขึ้นมาเกือบ10,000 ล้านบาทเนี่ยมันเป็นแค่การเด้งขึ้นชั่วคราวหรือว่าแท้จริงแล้วมันคือจุดเริ่มต้นของการวิวัฒนาการเพื่อเอาชีวิตรอดในยุคน้ำแข็งของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีกันแน่ครับคือบริบทเรื่องยุคน้ำแข็งที่เกริ่นมาเมื่อสักครู่ถือเป็นภาพสะท้อนที่ตรงกับความเป็นจริงมากในตอนนี้เลยค่ะมันหนาวเหน็บขนาดนั้นเลยเหรอครับหนาวมากค่ะถ้าเรามองภาพรวมของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีระดับโลกตอนนี้มันไม่ได้เผชิญแค่ปัญหาเศรษฐกิจชะลอตัวธรรมดานะคะแต่มันเจอกับสภาวะที่เรียกว่า over capacity หรือกำลังการผลิตล้นตลาดอย่างหนักเลยค่ะคือของมันล้นตลาดใช่ไหมครับใช่ค่ะโดยเฉพาะจากโรงงานใหม่ๆสเกลยักษ์ที่เปิดตัวทั้งในจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกาสิ่งที่เรากำลังจะเจาะลึกกันจากเอกสารชุดนี้มันก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องของความโชคดีชั่วคราวหรือว่าจังหวะตลาดที่บังเอิญเข้าข้างนะคะแปลว่าเขามีการปรับตัวแบบจริงจังเลยถูกต้องค่ะมันคือผลลัพธ์จากการพลิกแพลงกลยุทธ์เพื่อความอยู่รอดเลยทั้งการบริหารจัดการส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์การดึงประสิทธิภาพของโรงกลั่นออกมาควบคู่ไปกับไพ่ตายใบใหม่ค่ะไพ่ตายที่ว่านี่คือแผนการศึกษาจัดตั้งบริษัทร่วมทุนหรือ JV ระดับชาติที่เราเกริ่นไปตอนแรกใช่ไหมครับใช่เลยค่ะซึ่งเป้าหมายที่แท้จริงคือการปฏิรูปโครงสร้างอุตสาหกรรมปิโตรเคมีของไทยทั้งระบบเลยเพื่อให้เรายังคงยืนหยัดสู้ในเวทีโลกได้ค่ะพอพูดถึงไพ่ตายระดับชาติเพื่อสู้กับเวทีโลกเนี่ยมันยิ่งทำให้น่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องบิ๊กดีลตรงนั้นเมื่อกี้เราเห็นตัวเลขกำไรที่กระโดดขึ้นมาแตะกรอบ 8,600 ถึง 9,800 ล้านบาทในไตรมาส 2ล่าสุดมันอดสงสัยไม่ได้จริงๆครับว่าถ้าเราชำแหละไส้ในของงบการเงินออกมาเครื่องยนต์ตัวไหนกันแน่ที่มันทำงานหนักจนดึงตัวเลขให้พลิกจากหน้ามือไปหลังมือได้ขนาดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากค่ะเพราะถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าคือโตถึง 193% เลยนะคะใช่ครับแล้วที่สำคัญคือพลิกจากที่เคยขาดทุนในช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้ามาเป็นกำไรมหาศาลเลยคือถ้าเรามากางตัวเลขทางการเงินเชิงประจักษ์กันแบบบรรทัดต่อบรรทัดนะคะแรงขับเคลื่อนหลักๆเบื้องหลังรายได้และตัวเลข EBITDA ที่ขยายตัวแรงขนาดนี้มันมาจาก2แกนหลักค่ะ2แกนหลักที่ว่ามีอะไรบ้างครับแกนแรกเลยคือธุรกิจสายโอเลฟินส์และโพลิเมอร์ค่ะที่เขาสามารถรักษาระดับการเดินกำลังการผลิตหรือที่ในวงการเรียกว่า run rate ได้สูงมากๆคือเดินเครื่องจักรผลิตได้เต็มที่เลยใช่ค่ะและแกนที่2คือธุรกิจโรงกลั่นที่ค่าการกลั่นหรือ Market GRM สามารถประคองตัวอย่างแข็งแกร่งในช่วงที่ผ่านมาค่ะพอ2เครื่องยนต์นี้ทำงานสอดประสานกันมันก็เลยดันให้ภาพรวมผลงานสะสมในช่วงครึ่งปีแรกขยับเข้าสู่แดนบวกได้อย่างมั่นคงเลยค่ะถึงขั้นที่ว่าสถาบันการเงินอัปเกรดประมาณการกำไรทั้งปีขึ้นเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะสถาบันการเงินหลายแห่งอัปเกรดกำไรสุทธิรวมทั้งปีขึ้นไปสู่ระดับ 1.07 ถึง 1.30 หมื่นล้านบาทเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวขอเบรกตรงนี้นิดนึงครับเพื่อให้เรากับผู้ฟังเห็นภาพตรงกันชัดๆคำว่าค่าการกลั่นหรือ Market GRM ที่ว่าแข็งแกร่งเนี่ยอธิบายง่ายๆมันก็คือส่วนต่างระหว่างต้นทุนน้ำมันดิบที่โรงกลั่นซื้อเข้ามากับราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่เขากลั่นเสร็จแล้วขายออกไปใช่ไหมครับยิ่งส่วนต่างตรงนี้กว้างโรงกลั่นก็ยิ่งกำไรดีถูกต้องตามนั้นเลยค่ะเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเราเปิดร้านเบเกอรี่นะคะร้านเบเกอรี่ต้นทุนแป้งสาลีก็คือน้ำมันดิบส่วนราคาขนมปังที่อบเสร็จแล้วก็คือน้ำมันสำเร็จรูปค่ะค่ากันกลั่นก็คือกำไรขั้นต้นที่เราได้จากการอบขนมปังนั่นเองเห็นภาพชัดเจนมากครับซึ่งในช่วงไตรมาส 2ที่ผ่านมาปริมาณการกลั่นของเขากลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็แข็งแกร่งมากค่ะ
หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงปิดซ่อมบำรุงโรงงานตามวาระไปแล้ว อ๋อ พอโรงงานต้องหยุดชะงัก อัตราการใช้กำลังการผลิตก็ยืนระยะได้ต่อเนื่องใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ต้นทุนต่อหน่วยก็ถูกลงด้วยทำให้กลุ่มโรงกลั่นกลายเป็นฐานรากที่มั่นคง คอยซัพพอร์ตกำไรในภาพรวมไว้ไม่ให้แกว่งค่ะ โอเค ภาพของโรงกลั่นชัดเจนมากครับ ทีนี้กลับมาที่อีกเครื่องยนต์หนึ่งที่คุณพูดถึงตอนแรก คือกลุ่มธุรกิจโอเลฟินส์และเคมีภัณฑ์หรือกลุ่มโพลิเมอร์ ในเอกสารเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่กลุ่มนี้กำไรพุ่งทะยาน มันมาจากส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์ หรือโอเลฟินสเปรดอย่างเช่นเม็ดพลาสติก PE และ PP ที่มันกว้างขึ้น ใช่ค่ะ ส่วนต่างราคามันกว้างขึ้นจริงๆซัพพลายในระดับภูมิภาคเลยค่ะ คือจริงอยู่ที่ภาพใหญ่โลกเราคือของล้นตลาด แต่ในไตรมาส 2 ที่ผ่านมา มันเกิดสภาวะที่เรียกว่าอุปทานหรือซัพพลายในฝั่งเอเชียตึงตัวขึ้นกระทันหันค่ะ เดี๋ยวนะครับ ตึงตัวกระทันหันเกิดจากอะไรครับ เหตุผลหลักๆ มาจากปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ โดยเฉพาะในตะวันออกกลางและทะเลแดงที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเส้นทางการเดินเรือ อ๋อ พอมีปัญหาเรือก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เรือสินค้าต้องวิ่งอ้อมทวีปแอฟริกา ค่าระวังเรือก็แพงขึ้น ระยะเวลาขนส่งก็นานขึ้น ทำให้เม็ดพลาสติกจากภูมิภาคอื่นส่งเข้ามาบุกตลาดเอเชียได้ยากขึ้นชั่วคราวค่ะซัพพลายในบ้านเราก็เลยตึงตัว อ่ะฮะ เข้าใจละ คู่แข่งส่งของมาขายยากขึ้น ถูกต้องค่ะ คู่ขนานไปกับฝั่งความต้องการใช้งานหรือดีมานด์ในหลายภาคอุตสาหกรรมที่เริ่มทยอยฟื้นตัวด้วยนะคะ เพราะสต็อกสินค้าเก่าเริ่มหมดทำให้ลูกค้าต้องกลับมาสั่งซื้อของใหม่ อ๋อ พอของเริ่มขาดแต่คนเริ่มกลับมาซื้อมาชินหรือส่วนต่างราคามันก็เลยเปิดกว้างขึ้นอย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ อธิบายได้เห็นภาพมาก เข้าใจเลยครับ มันคือจังหวะที่ภูมิรัฐศาสตร์โลกมาช่วยสกัดคู่แข่งให้ชะลอการส่งของเข้ามาชั่วคราวทำให้จังหวะเนี้ยเราสามารถตักตวงกำไรดีเต็มที่ แต่ฟังดูแล้วปัจจัยพวกนี้มันค่อนข้างอยู่เหนือการควบคุมของเรานะฮะ ทั้งเรื่องค่าการกลั่น ทั้งเรื่องเส้นทางเดินเรือเนี่ย ก็ถือว่าเป็นปัจจัยภายนอกซะส่วนใหญ่ค่ะ ผมก็เลยอยากขยับมาดูประเด็นที่บริษัทเขาสามารถควบคุมได้เองบ้างครับ ซึ่งในเอกสารเน้นย้ำเรื่องการบริหารจัดการงบดุลและสินทรัพย์ หรือ asset optimization มาก มันคือกลยุทธ์อะไรล่ะครับ แล้วมันส่งผลกับตัวเลขกำไรยังไง ยุทธศาสตร์หลักที่เขากำลังเดินหน้าอย่างเอาจริงเอาจังคือสิ่งที่เรียกว่า asset light ค่ะ asset light สินทรัพย์เบาๆแบบนี้เหรอครับ ตามคล่องตัวให้สูงขึ้น ผ่านการทยอยประเมินและจำหน่ายเงินลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่ได้ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายหลักทางยุทธศาสตร์ในระยะยาวอีกต่อไปค่ะ พอมีเคสตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆไหมครับ มีแน่นอนค่ะ เคสเชิงประจักษ์หรือแฟกต์บริสุทธิ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นและเห็นภาพชัดเจนมากในรอบนี้ ก็คือการจำหน่ายหุ้นใน Vencorex ค่ะ Vencorex นี่ทำธุรกิจอะไรนะครับ เป็นธุรกิจกลุ่มที่ผลิตสารเคมีที่เรียกว่า isocyanates ค่ะ โดยมีฐานการผลิตทั้งในสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส ซึ่งเขาตัดสินใจขายให้กับบริษัทเคมีภัณฑ์ยักษ์ใหญ่ของเยอรมนีอย่าง Covestro ค่ะ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตสวมบททนายจำเลยถามแทนนักลงทุนที่กำลังวิเคราะห์เรื่องนี้หน่อย ได้เลยค่ะว่ามาเลย คือตอนแรกที่บริษัทไปลงทุนซื้อกิจการพวกสารเคมีพิเศษอย่างไอโซไซยาเนตเนี่ย ซึ่งเราไปทำพวกโฟม เบาะรถยนต์ หรือฉนวนกันความร้อนเนี่ย สตอรี่มันคือการหนีจากปิโตรเคมีพื้นฐาน ไปสู่สินค้าที่มีมูลค่าสูง หรือ High Value ไม่ใช่เหรอครับ ใช่ค่ะ นั่นคือกลยุทธ์ในตอนนั้น แล้วการที่จู่ๆตัดสินใจขายธุรกิจนี้ทิ้งไปให้กับโคเบสโตรแบบนี้ มันเป็นการยอมรับไกลๆหรือเปล่าครับว่าที่ผ่านมาเราเดินเกมพลาด ลงทุนผิดจุด หรือว่าจริงๆแล้วมันมีเหตุผลลึกๆอะไรซ่อนอยู่ เป็นมุมมองในการตั้งคำถามที่แหลมคมมากค่ะ แต่ถ้าเราวิเคราะห์กันตามบริบทของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีระดับโลกในนาทีนี้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องของการสรุปง่ายๆว่าเดินเกมพลาดในอดีตค่ะ แล้วมันคืออะไรครับ มันเป็นเรื่องของการมีวินัยด้านต้นทุน หรือ capital discipline ในยุคที่ปัจจัยมหภาคเปลี่ยนไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือต่างหากค่ะ ธุรกิจไอโซไซยาเนตเคยเป็นจิ๊กซอว์ที่น่าสนใจจริงค่ะ แต่มันเป็นธุรกิจที่ต้องการเม็ดเงินลงทุนสูงมาก ในการบำรุงรักษาและต่อยอดเทคโนโลยีให้ทันคู่แข่ง อ๋อ คือต้องคอยเติมเงินเข้าไปตลอดเวลา ใช่ค่ะ ในสภาวะปัจจุบันที่ตลาดโลกเผชิญกับความท้าทาย ทั้งเรื่องต้นทุนพลังงานที่ผันผวน และการแข่งขันที่ดุเดือด การพยายามฝืนอุ้มสินทรัพย์ที่ต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนสูง และตัวเราเองก็ไม่ได้มีข้อได้เปรียบสูงสุดในเวทีโลก เอาไว้กับตัวมันอาจกลายเป็นตัวถ่วงมากกว่าตัวเร่งค่ะ เข้าใจแล้วครับ การตัดสินใจขายให้กับโคเวสโตรซึ่งเขาเป็นเบอร์ต้นๆ และเป็นผู้นำระดับโลกด้านนี้อยู่แล้ว
ก็เลยเป็น movement ทางธุรกิจที่สมเหตุสมผลมาก ใช่ค่ะ เป็นการจัดสรรทรัพยากรใหม่ให้มีประสิทธิภาพขึ้น ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะ มันเหมือนการที่เราเข้ายิมฟิตเนสนั่นแหละครับ คือเรากำลังทำการตัดไขมันส่วนเกินทิ้ง เพื่อสร้างซิกแพคเลิกแบกน้ำหนักสินทรัพย์ที่ไม่ใช่แกนหลักที่ต้องคอยเติมเงินเข้าไปตลอดเวลา เพื่อให้กล้ามเนื้อธุรกิจที่เหลืออยู่ มันชัดเจนและทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพสุดๆเลยค่ะ แล้วทางฝั่งเราก็ได้ปลดล็อกภาระหนี้ได้เงินสดกลับมาลดดอกเบี้ยจ่ายที่คอยกดดันหงดดุลด้วยทำให้องค์กรกลับมาคล่องตัว พร้อมที่จะโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุดจริง ใช่เลยค่ะ มันคือการยอมสละเรือเล็กที่กินน้ำมันเยอะ เพื่อรักษาความเร็วและความอยู่รอดของเรือธงหลักเอาไว้ ซึ่งพอตัวเบาลงงบดุลสะอาดขึ้น มันก็เปิดทางให้เขาสามารถไปโฟกัสกับเรือธงลำใหม่ที่กำลังจะสร้างขึ้นมาค่ะ ฮะ และนี่แหละครับที่นำเราไปสู่ไฮไลท์สำคัญที่สุดในกองเอกสารวันนี้ นั่นก็คือบิ๊กดีลระดับประเทศนั่นเอง พลาดไม่ได้เลยค่ะ ประเด็นนี้ โอ้โห ปูทางมาขนาดนี้ ขยับมาคุยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เพราะนี่คือจุดที่น่าสนใจสุดๆ ในมุมมองของผมเลย นอกจากงบจะสวย เครื่องยนต์จะเดินเต็มกำลัง แล้วก็มีการรีดไขมันออกไปแล้ว มันยังมีเรื่องการประกาศลงนามความร่วมมือหรือ MOU กับกลุ่มทุนเคมีภัณฑ์ยักษ์ใหญ่อีกเจ้าของไทยอย่าง SCGC เพื่อศึกษาการตั้งบริษัทร่วมทุนหรือ Joint Venture ด้านธุรกิจ Olefins และ Polyolefins เป็นข่าวที่ทำเอาคนในวงการตื่นเต้นกันมากนะคะ ใช่ครับดีลนี้มันมีความสำคัญยังไงครับทำไมสองยักษ์ใหญ่ของประเทศ ซึ่งถ้ามองในมุมหนึ่งก็คือคู่แข่งกันในอดีตถึงต้องยอมลดอีโก้แล้วหันมาจับมือกันในตอนนี้ การจับมือกันครั้งนี้ต้องบอกเลยว่า ไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจ2 บริษัทนะคะแต่เป็นหมากเกมยุทธศาสตร์ระดับชาติเลยก็ว่าได้ค่ะ ขนาดนั้นเลย เหตุผลเบื้องหลังมันคืออะไรครับ เหตุผลเบื้องหลังที่เป็น The Why ของดีลนี้ คือสภาวะอุตสาหกรรมตอนนี้มันเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าผู้ที่ใหญ่และต้นทุนต่ำที่สุดเท่านั้นถึงจะรอดค่ะ อ๋อ อย่างที่เราคุยกันตอนแรกเรื่องคลื่นสึนามิของกำลังการผลิตใหม่ จากจีนและอเมริกาที่กดดันตลาดอยู่ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ การที่ยักษ์ใหญ่ของไทยจะสู้รบในสงครามนี้ด้วยตัวคนเดียวแบบต่างคนต่างทำมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย การผนึกกำลังกันครั้งนี้คือการนำโครงสร้างพื้นฐาน สินทรัพย์และเครือข่ายที่ทั้งสองฝ่ายมีอยู่แล้วในนิคมอุตสาหกรรม มาเชื่อมท่อต่อกันค่ะ เพื่อสร้าง economies of scale หรือการประหยัดต่อขนาดนั่นเอง ถูกต้องค่ะ ภาพที่ผมเห็นในหัวตอนนี้เลยนะดีลนี้มันเหมือนแบบค่ายมาเวลจับมือกับ DC เลยอะครับ ฮ่ายังไงคะ อ่านอย่างธานอสซึ่งในกรณีนี้ก็คือกำลังการผลิตมหาศาลจากจีนที่ทะลักเข้ามาฮีโร่ค่ายเดียวก็เริ่มจะต้านไม่ไหวใช่ไหมคะ ใช่ครับ ก็เลยต้องฉีกกฎมาจับมือกันสร้างทีม Avengers แห่งวงการปิโตรเคมีไทย เพื่อรวมพลังกันสู้ให้รอดจากการสูญพันธุ์ เป็นการเชื่อมโยงภาพรวมที่สนุกและชัดเจนมากค่ะ และถ้าเราเจาะลงไปดูในทางปฏิบัตินะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการลดต้นทุนระยะยาวอย่างมหาศาลเลยค่ะ มันจะลดต้นทุนได้ขนาดไหนครับ ขยายความตรงนี้นิดนึง ยกตัวอย่างเช่น การแชร์วัตถุดิบตั้งต้นนะคะ โรงงานของรายหนึ่งอาจจะถนัดใช้ก๊าซอีเทนเป็นวัตถุดิบ ซึ่งก๊าซอีเทนเนี่ยให้ผลผลิตเป็นเม็ดพลาสติกที่ต้นทุนต่ำกว่าการใช้น้ำมันนาฟท่ามากค่ะ พอ2 เครือข่ายมารวมกัน การบริหารจัดการเส้นทางท่อส่งก๊าซ การเจรจาต่อรองซื้อวัตถุดิบ หรือแม้แต่การต่อยอดไปทำผลิตภัณฑ์ปลายน้ำที่มีมูลค่าสูงขึ้น มันจะยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ พอรวมกันซื้อรวมกันผลิตอำนาจต่อรองก็เยอะขึ้น ใช่ค่ะ ต้นทุนที่ลดลงเพียงไม่กี่เซนต่อกิโลกรัมเนี่ยพอเราคูณด้วยปริมาณการผลิตระดับล้านตัน มันคือเม็ดเงินกำไรมหาศาลที่จะกลับมาปกป้องธุรกิจจากความผันผวนของตลาดโลกเลยนะคะ ทีนี้พอเราเอาชิ้นส่วนทั้งหมดที่เราคุยกันมาประกอบร่างเข้าด้วยกัน ทั้งการพลิกกลับมามีกำไรจากราคาผลิตภัณฑ์ที่ฟื้นตัว การรีดไขมันขายสินทรัพย์เพื่อความคล่องตัว และดีลเปลี่ยนเกมระดับประเทศที่กำลังจะเกิดคำถามที่ตามมาทันทีเมื่อมองตัวเลขพวกนี้คือมุมมองของคนให้คะแนนอย่างสถาบันการเงินชั้นนำเขาจะประเมินมูลค่าของบริษัทที่กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนแปลงนี้ยังไงบ้างครับ จากเอกสารบทวิเคราะห์ที่เรารวบรวมมานะคะ ภาพรวมของสถาบันการเงินชั้นนำส่วนใหญ่เทน้ำหนักไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะ ทิศทางบวกหรือลบครับ บวกลักษณะที่ว่ามีการปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อหรือทยอยสะสมค่ะ ในภาษาการลงทุนก็คือ buy หรือ outperform โดยมีฉันทามติร่วมกันว่าหุ้นของยักษ์ใหญ่รายนี้ได้ผ่านจุดต่ำสุดของวัฏจักรไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ช่วงปีที่แล้ว แปลว่าตรงนี้คือเริ่มฟื้นแล้ว
ใช่ค่ะ และถ้าเทียบกับหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีตัวอื่นๆในตลาด ตัวนี้ยังถืออยู่ในโซนแลกการ์ดมากๆค่ะ โซนแลกการ์ดนี่คือราคายังขึ้นช้ากว่าชาวบ้าน และยังไม่สะท้อนปัจจัยบวกใหม่ๆ ที่เราเพิ่งคุยกันไปใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ แล้วในมุมของการให้มูลค่าหรือ valuation ล่ะครับ สถาบันการเงินเขามองราคาเป้าหมายไว้แถวๆไหน สถาบันการเงินหลายแห่งประเมินราคาเป้าหมาย พื้นฐานเชิงกลยุทธ์ล่วงหน้าเอาไว้ในกรอบตั้งแต่ 40.70 บาท ถึง 42.00 บาทค่ะ อ่าฮะ และมีบางแบบจำลองการประเมินมูลค่าที่มองในแง่บวกมากๆ ให้กรอบเป้าหมายสูงสุดไปถึงระดับ 44 บาท ถึง 45 บาทต่อหุ้นเลยค่ะ โอ้โห แต่จุดที่เตะตานักวิเคราะห์และเป็นหัวใจสำคัญของการประเมินมูลค่ารอบนี้นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของราคาเป้าหมายค่ะ แต่มันคืออัตราส่วนที่เรียกว่า PBV หรือราคาหุ้นต่อมูลค่าทางบัญชี ที่ปัจจุบันมันเทรดอยู่ในระดับที่ต่ำเรียดินมากๆ เพียงแค่ 0.65 ถึง 0.70 เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวนะครับ ขอหยุดตรงนี้เพื่อขยี้ประเด็นให้เคลียร์นิดหนึ่ง PBV ที่ 0.65 เท่า อธิบายง่ายๆก็คือถ้าสมมุติวันนี้บริษัทประกาศปิดกิจการ ขายที่ดิน ขายท่อ ขายโรงงาน โละเครื่องจักรทิ้งให้หมดเลย อ่าฮะ แล้วเอาเงินไปใช้หนี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ส่วนที่เหลือเอามาแบ่งผู้ถือหุ้นเนี่ย เราจะได้เงินคืน100 บาทต่อหุ้น แต่ราคาที่ซื้อขายกันในตลาดทุกวันนี้มันแค่ 65 บาท พูดง่ายๆ คือเรากำลังซื้อของราคา100 บาท ในราคาแค่ 65 บาท ใช่ค่ะ ตัวเลขมันเป็นแบบนั้นจริง คำถามคือการที่มันถูกขนาดนี้ มันคือของดีราคาถูกที่มี margin of safety หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยสูงปรี๊ดหรือจริงๆ แล้วแบบตลาดกำลังกลัวอะไรบางอย่าง มันมีฝุ่นอะไรซ่อนอยู่ใต้พรมที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่า ตลาดถึงได้กดราคาลงมาต่ำกว่ามูลค่าจริงซะขนาดนี้ ๆ เป็นคำถามที่สำคัญมากในการอ่านเกมตลาดค่ะ การที่ PBV ต่ำกว่า 1 เท่ามากๆ เนี่ย ในมิติหนึ่งมันคือ margin of safety แน่นอนค่ะ เพราะเราซื้อสินทรัพย์ได้ถูกกว่ามูลค่าทางบัญชีจริง อ่ะฮะ ๆ แต่มิติความเสี่ยงที่ตลาดกลัวและกดราคาไว้ก็คือ ธรรมชาติของธุรกิจปิโตรเคมีมันเป็น commodity หรือสินค้าโภคภัณฑ์ ที่มีวัฏจักรขึ้นลงรุนแรงค่ะ อ๋อ ขึ้นลงตามเศรษฐกิจโลกเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ หากตลาดโลกเผชิญกับสภาวะ over capacity ยืดเยื้อยาวนาน สินทรัพย์เครื่องจักรโรงงานที่มีอยู่มันอาจจะไม่สามารถสร้างอัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นหรือ ROE ได้ตามที่ควรจะเป็นค่ะ ซ้ำร้ายกว่านั้น ถ้าโรงงานไหนเดินเครื่องแล้วขาดทุนเรื่อยๆ ทางบัญชีอาจจะต้องบังคับให้ตั้งด้อยค่าสินทรัพย์ หรือ impairment ใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งการตั้งด้อยค่าเนี่ยจะทำให้มูลค่าทางบัญชีที่ว่า100 บาทเนี่ยมันหดตัวลงมาในอนาคต ดังนั้น PBV ที่ 0.65 จึงสะท้อนความกลัวของตลาดที่มีต่อความผันผวนของวัฏจักรโลกค่ะ อ๋อ ตลาดกำลังกังวลว่าเครื่องจักรที่มีอยู่ มันอาจจะเสื่อมค่าลงถ้าอุตสาหกรรมไม่ฟื้น ใช่ค่ะ แต่และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะคะ จุดเปลี่ยนยังไงครับ ด้วยผลประกอบการไตรมาส 2 ล่าสุดที่บริษัทสามารถพิสูจน์ให้เห็นถึงการพลิกฟื้นกลับมาทำกำไรระดับเกือบหมื่นล้านบาทได้ มันเหมือนเป็นการกระชากความกลัวของตลาดออกไปค่ะ และเป็นข้อพิสูจน์เชิงประจักษ์ว่าบริษัทไม่ได้รอวันเสื่อมค่า แต่เขาสามารถบริหารจัดการปรับตัวดึงศักยภาพโรงกลั่น แล้วก็ทำกำไรได้จริงๆ แม้อยู่ในช่วงที่วัฏจักรโลกอย่างท้าทาย ถูกต้องค่ะ เนี่ยแหละค่ะคือเหตุผลที่สถาบันการเงินเริ่มหันกลับมาให้ความสนใจและปรับคำแนะนำ แปลว่าราคาที่ถูกตอนแรกมันก็มีเหตุผลมาจากความกลัว แต่พองบไตรมาส 2 ออกมาสวย มันเลยเป็นการส่งสัญญาณบอกตลาดว่า เฮ้ย คุณอาจจะมองโลกในแง่ร้ายเกินไปหน่อยนะ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองจากปัจจัยพื้นฐาน มาดูในฝั่งของจิตวิทยาตลาดและกราฟเทคนิคอลบ้างครับ ฝั่งเทคนิคอลก็มีความสอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานนะคะ กรอบแนวรับแนวต้านเชิงกลยุทธ์ในช่วงนี้ ที่สะท้อนมุมมองการซื้อขายของนักลงทุนในตลาด เขาประเมินโซนจิตวิทยาพวกนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ สำหรับกรอบจิตวิทยาทางเทคนิคเชิงกลยุทธ์นะคะ ประเมินว่าโซนแนวรับสำคัญหรือ support zones ด่านแรกซึ่งเป็นจุดที่นักลงทุนมองว่าเป็นโซนสะสม จะอยู่บริเวณ 36.50 บาทถึง 37.50 บาทค่ะ อ่าฮะ เป็นโซนที่คนน่าจะรอรับกันเยอะ ใช่ค่ะ และถ้าสมมุติมีแรงกระแทกจากปัจจัยภายนอกให้ตกลงมาลึกหน่อย จะมีโซนที่เรียกว่าแนวรับความปลอดภัยสูง หรือระดับ margin of safety เชิงเทคนิคที่บริเวณ 32.25 บาทถึง 34.00 บาทค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่ความเสี่ยงทางลงค่อนข้างจำกัดมาก แล้วฝั่งขาขึ้นล่ะครับ มีด่านตรงไหนบ้าง ส่วนในฝั่งของขาขึ้นกรอบแนวต้านสำคัญหรือ resistance zones ประเมินด่านแรกในการทดสอบที่บริเวณ 40 บาทถึง 42 บาทค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่าตัวเลขนี้มันไปสอดคล้องกับราคาเป้าหมายพื้นฐานเบื้องต้นที่สถาบันการเงินให้ไว้พอดีเลยค่ะ อ๋อ พอดีเป๊ะเลย แล้วถ้าเกิดผ่านตรงนี้ไปได้ล่ะครับ ถ้าโมเมนตัมจากการฟื้นตัวมันแข็งแกร่งจนผ่านตรงนี้ไปได้ แนวต้านเป้าหมายถัดไปจะเปิดกว้างไปที่บริเวณ 44 บาทถึง 45 บาทเลยค่ะ สรุปแล้วเรื่องราวจากกองเอกสารทั้งหมดในการแกะกล่องเจาะลึกของเราวันนี้บอกอะไรเรา การเดินทางที่เราเพิ่งแกะรอยกันมาเนี่ย มันชี้ให้เห็นว่า ยักษ์ใหญ่ปิโตรเคมีรายนี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาหัวเลี้ยวรัวต่อการวิวัฒนาการครั้งสำคัญเลยครับ ใช่ค่ะ เป็นการเปลี่ยนผ่านที่น่าติดตามมาก เราเห็นงบไตรมาส 2 ที่พลิกกลับมาทำกำไรโตแรงสุดในรอบหลายปีเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่ง เราเห็นการรีดไขมันส่วนเกินผ่านการขายสินทรัพย์ที่ไม่ใช่แกนหลักเพื่อสร้างความคล่องตัว แล้วก็ยังเห็น valuation ที่ยังคงเทรดอยู่ในจุดที่ถูกกว่ามูลค่าทางบัญชีค่อนข้างมากด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยครับ เรากำลังเห็นการจับมือตั้ง JV ระดับชาติ ที่จะมาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาการเติบโต ลดต้นทุน แล้วก็ปรับโครงสร้างการแข่งขันในระยะยาว ทั้งหมดนี้คือจิ๊กซอว์ที่ประกอบร่างให้เราเห็นว่า ยักษ์ใหญ่รายนี้ไม่ได้แค่เอาตัวรอดไปวันๆแต่กำลังจัดทัพใหม่เพื่อทวงคืนความยิ่งใหญ่ในอุตสาหกรรมโลกครับ เห็นด้วยทุกประการเลยค่ะ กัลยาณมิตรของเราทุกคนผ่านฟีเจอร์ Super Thanks นะครับ การสนับสนุนของทุกคนคือกำลังใจสำคัญที่ทำให้เรามีแรงไปคัดกรอง ย่อยข้อมูล และก็แกะกล่องประเด็นลึกๆ แบบนี้มาฝากนักลงทุนทุกท่านกันอยู่เสมอครับ เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับทีมงานของเราจริงๆค่ะ และจากเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้ เราอยากชวนผู้ฟังทุกท่านมาคอมเมนต์แชร์มุมมองกันหน่อยครับว่าผู้ฟังคิดว่าการพลิกกลับมาทำกำไรเกือบ10,000 ล้านในไตรมาส 2 และแผนร่วมทุนระดับชาตินี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคทองรอบใหม่ของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีไทย หรือมันคือการดิ้นรนครั้งสุดท้ายเพื่อความอยู่รอดกันแน่ ลองคอมเมนต์มาคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลยนะครับ และเพื่อการทิ้งท้ายให้ได้ลองนำไปขุบคิดกันต่อนะคะ เราเริ่มต้นด้วยการพิจารณางบการเงินไตรมาส 2 ของบริษัทเดียว แต่ถ้าเราถอยออกมามองภาพรวม สิ่งที่เอกสารและเหตุการณ์ทั้งหมดนี้กำลังส่งสัญญาณบอกเราก็คือท่ามกลางสภาวะโลกที่กำลังการผลิตล้นตลาด โมเดลธุรกิจแบบบริษัทแชมเปี้ยนระดับชาติที่ยืนหยัดอย่างโดดเดี่ยว อาจจะมาถึงทางตันแล้วค่ะดีลการจับมือกันของยักษ์ใหญ่ไทยครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่เพื่อการแสวงหากำไรเพิ่มขึ้น แต่มันคือเสียงระฆังเตือนภัยใบใหญ่ที่บอกว่า ยุคแห่งการควบรวมกิจการเพื่อรวบรวมสรรพกำลังในการเอาชีวิตรอดในภูมิภาคอาเซียนเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน